สวัสดีครับคุณผู้ชมแกะล้อแกะไขมาจุเหล็กคลิปนี้เราจะมาแกะล้อตลับปี19กันนะครับครับผมหลังจากที่ปี19ผ่านเข้ามาถึงเดือนที่4แล้วนะครับตอนนี้เริ่มมีล้อตลับรหัสปี19ออกวางจำหน่ายแล้วนะครับนี่นะครับวันนี้เราได้มา2ล้อนะครับล้อรหัสBK 180219กับอีก1ล้อก็รหัส BK 180219รหัสเดียวกันและเป็นปี19เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าข้างในจะเป็นรถอะไรเริ่มจากล้อนี้ก่อนนะครับล้อตลับมาจูเลตนี้นะครับจะมีรถเหล็กรถของเล่นอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดูล้อนี้เลยนะครับว่าจะได้รถอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสีขาวครับอ้าวรถตำรวจดูไบครับนี่นะครับออดี้นี่นะครับถ้าเราส่องด้านข้างก็จะเห็นช่วงนี้นะครับหรือว่าช่วงนี้นะครับเราไปดูรายละเอียดของตัวรถเลยนะครับรหัส BK 180219รถตำรวจดูไบออดี้ครับนี่ครับด้านข้างรถครับดูไบ Emergency ครับ999 Policeล้อแม็กสวยงามครับเงาสวยเลยครับประตูเปิดไม่ได้นะครับด้านหน้าโลโก้ออดี้ครับไฟอันนี้เป็นไฟแบบฝังนะครับไม่ได้แต้มสีนะครับเหมือนรถซีรีส์ของ WRC นะครับหรือ WRC ครับนี่ครับโลโก้ล้อแม็กสวยงามมากครับนี่ครับไฟท้ายแต้มสีเอาไฟท้ายแต้มสีสัญลักษณ์ออดี้ครับกระจกใสครับพวงมาลัยซ้ายครับใต้ท้องรถนะครับรหัสครับ BK 131117 Audi R8 ครับสเกล1:58ครับรหัสปี17นะครับแต่ล้อปี19นะครับแปลกดีครับAudi Police Dubai เดี๋ยวเราไปดูล้อต่อไปเลยนะครับนี่นะครับรหัส BK 180219รหัสเดียวกันเลยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับสีอะไรครับมืดมาเลยครับโอ้โหนิสสัน GTR ครับนี่ครับเวลาถ้าใครเก่งในการส่องก็จะเห็นด้านหน้าแบบนี้นะครับด้านหน้าแบบนี้นะครับถ้ามืดๆหน่อยจะเห็นขีดสีเหลืองตรงนี้ครับใช่เลยครับนี่นะครับนิสสัน GTR สีเทาดำสวยงามมากครับมีคาดด้วยครับเปิดประตูได้นะครับล้อแม็กก็สวยครับไฟท้ายครับมีสัญลักษณ์ด้วยครับโลโก้นิสสันครับ
ฝาถังน้ำมันเปิดประตูได้นะครับโลโก้ด้านหน้าครับรายละเอียดใต้ท้องรถนะครับนี่ครับ Nissan GT-R สเกลครับ1:64ครับ Made in Thailand รหัสครับ BK 060818ครับรหัสปี18อีกแล้วครับแต่รหัสล้อเป็นปี19ครับนี่ครับสีดำด้านครับสวยดีครับ Nissan GT-R ก็จะมีหลายรุ่นนะครับนี่ครับสีเขียวรวมถึง GT-R ที่เป็นตำรวจดูไบก็มีนะครับอันนี้ก็ Nissan GT-R เหมือนกันนะครับเป็นชุดซีรีส์ Glow in the Dark ครับส่วนคันนี้ครับเป็น Nissan GT-R ตำรวจดูไบครับนี่ครับก็เป็นรหัสแรกหรือว่าล้อแรกๆที่ได้เปิดที่เป็นรหัสปี19นะครับสำหรับเพื่อนๆหรือใครที่ยังไม่เคยเจอล้อปี19ก็ตามหากันนะครับแล้วถ้าเจอก็มาเปิดหรือมารุ่นดูกันว่าจะได้รถสวยๆแบบนี้เหมือนกันกับผมหรือเปล่านะครับครับผมยังไงดูคลิปจบแล้วช่วยกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ